กินไปไทยหลังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ยายอยู่ที่เมืองไทยนะคะกรุงเทพอยู่ที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์เทอร์มินอล21ค่ะกักตัว ASQ อยู่ที่นี่นะคะชั้นที่16คือยายมีธุระด่วนที่ยายแจ้งไปนะคะว่ายายต้องกลับนะคะเสร็จแล้ววันนี้ยายก็เลยพอมาถึงแล้วยายก็เลยอยากจะออกมาแชร์เรื่อง ระยะตั้งแต่เริ่มต้นที่ทำเรื่องนะคะว่าทำยังไงบ้างตอนที่เดินเรื่องขอเอกสารจากสถานทูตนะคะตอนแรกเลยอะเข้าไปในเว็บไซต์ของสถานทูตเลยค่ะพอเข้าไปเขาก็จะมีกฎนะคะกฎที่คำขอเอกสารอะไรเนี่ยนะคะคือ COE นั่นเองนะคะ เอกสารการอนุมัติเข้าไทยตรงตัวนี้แหละค่ะที่สำคัญแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ SQ ที่ว่ากักตัวฟรีของรัฐบาลนะคะนั่นแหละค่ะถ้าใครเป็นคนไทยนะคะเขาก็จะมีกฎของคนไทยกฎของต่างชาตินะคะให้เข้าไปดูจะเขียนเป็นสองแล้วยายจะลงให้ดูค่ะเขาก็จะให้เราดูนะคะว่าให้เราเลือกเราเป็นพาสไทยหรือพาสเดนมาร์กอะไรอย่างเงี้ยยายก็เลือกเข้าไปพาสไทยลูกชายกับลูกสาวก็เลือกเข้าไปของต่างประเทศพาสไทยตอนแรกเลยนะคะพอเข้าไปดูกฎแล้วเขาจะให้เสร็จเขาก็จะมีสำหรับคนไทยทำได้2วิธีเขาก็จะบอกนะคะเช่นวิธีที่1ซื้อตั๋วก่อนซื้อตั๋วนะคะให้เข้าไปที่ไปลงทะเบียนขอสิทธิ์นี่ค่ะสิทธิ์กักตัวฟรีในสเตทควอรันทีนนะคะหรือ SQ ที่ thaiairway.dk นะคะแล้วก็กดไปที่ Thailand Homecoming นะคะเขาจะมีแค่50ที่เขาจะมีแค่50ที่นั่งมีไม่เยอะ50ที่นั่งที่จะได้สิทธิไปกักตัวฟรีตัวยายก็ขอไปค่ะแล้วก็ได้เผอิญว่าพอขอไปแล้วยายก็เลยโทรถามว่าแล้วลูกล่ะคะลูกยายล่ะอ๋อเมื่อก่อนน่ะรัฐบาลให้ฟรีนะคะถ้าเป็นลูกเป็นคนเดนมาร์กอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้ให้แต่คนไทยค่ะคือจะได้แต่คนไทยนะคะที่จะได้ฟรีพอหลังจากนั้นเราก็รอการติดต่อจากจากการบินไทยทางอีเมลนะคะแล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินนี่แหละค่ะแล้วนำตั๋วเครื่องบินหรือ e-ticket เนี่ยมาขอสิทธิยืนยันกักตัวใน SQ หรือ State Quarantine ที่รัฐบาลจ่ายฟรีให้นะคะจากการบินไทยเขาจะเขียนไว้เลยค่ะเพื่อที่จะไปขอหนังสือรับรอง COE นะคะจากสถานทูตทางออนไลน์เขาก็จะมีให้ค่ะ COE Thailand mfa.go.dth นะคะแล้วยายจะทำเป็นไอ้นี่ให้จากนั้นเอกสารที่ต้องมีในวันเดินทางเพื่อที่แสดงต่อสายการบินก็จะมีหนังสือเดินทางจากรับรองจากสถานทูตนั่นก็คือ COE COE นะคะยายจะอธิบายให้ฟัง COE เนี่ยขอไม่นานนะคะเพียงแต่พอคุณเข้าไปกรอกนะคะพอคุณเข้าไปกรอกขอ COE เนี่ยเขาก็จะมีให้ว่าคุณจะต้องใช้พาสปอร์ตแล้วก็ใช้อะไรเราก็ต้องยื่นไปค่ะขอไปแล้วสิ่งที่เขาจะขอนั่นก็คือพาสปอร์ตหรือตัวแล้วก็ตั๋วเครื่องบินใบจองโรงแรมนะคะที่เขาจะขอ
พอจองพอทุกอย่างได้หมดแต่ต่างชาติน่ะลูกยายจะขอเพิ่มนั่นก็คือประกันในวงเงินเท่านั้นเท่านี้เพื่อที่เวลาที่เขามาป่วยอยู่ที่นี่หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยทางประกันจะรับผิดชอบนะคะมีบริษัทเกาดานะคะที่รับทำที่เดนมาร์กแต่คนไทยไม่ต้องทำแต่คนที่ถือพาสปอร์ตต่างชาติเท่านั้นจากนั้นพอได้ใบครบทุกอย่าง COE เราก็ผ่านค่ะจะมีในกรณีถ้าเราได้ใบอะไรไม่ครบเขาก็จะไม่ให้ผ่านนะคะพอเราขอ COE ไปแล้วเขาก็จะมีรหัสให้เราเข้าไปดูว่าผ่านไหมหรือว่าอะไรไหมเขาต้องการอะไรทางสถานทูตต้องการอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราได้ใบอนุมัตินะคะทางสถานทูตก็จะเขียนมาเดี๋ยวนั้นเลยค่ะไม่นานนะคะไม่นานเพราะเขารู้ว่าเราจองตั๋วไปแล้วเขารู้ว่าเราจองโรงแรมไปแล้วนะคะนอกจากมีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่ามีกระดาษอะไรที่ไม่พร้อมจริงๆอย่างเงี้ยอันนี้ยายก็ไม่รู้พอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย COE เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะพอเราได้ COE แล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ fit to fly นะคะแล้วก็ fit to fly กับตรวจโควิดเนี่ยจะต้องเป็น72ชั่วโมงห้ามเกิน72ชั่วโมง72ชั่วโมงในขณะเนี่ยคือหมายถึงวันที่คุณไปตรวจจนถึงตอนที่คุณขึ้นเครื่องนะคะว่าเกิน72ชั่วโมงไหมถ้าเกินก็ไม่ได้นะคะแต่ทางเดนมาร์กเขาจะมี Airport Doctor อยู่นะถ้าใครแบบว่าไม่ได้รับผลหรือว่าผลมาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยหรือตรวจไม่เจอจะต้องทำด่วนที่ Airport เขาก็มีค่ะราคา 2,500 โคนนะคะแล้วก็ Fit to Fly ที่ Airport ก็มีถ้าไม่ไปทำกับหมอประจำตัวหมอประจำตัวยายทำ Fit to Fly ให้ใบ Fit to Fly นะคะเดี๋ยวยายถ่ายให้ดูใบ Fit to Fly เนี่ยจะต้องมีคำว่า Fit to Fly อยู่ที่หัวกระดาษเพราะถ้าไม่มีเขาจะไม่ให้บินนะคะในกรณีบางคนก็ไม่ได้บินเพราะไม่มีคำว่า Fit to Fly อยู่ที่หัวกระดาษแล้วพอเราทำเสร็จแล้ว Fit to Fly เนี่ยก็ไปทำวันเดียวกับตรวจโควิดค่ะเพราะ72ชั่วโมงเท่ากันยายทำฟรีนะคะบางที่เขาก็จะเสียค่าใช้จ่ายอยู่ที่200จนถึง500โครนนะคะเพราะว่าด็อกเตอร์แอร์พอร์ตด็อกเตอร์เอาต้อง 2,500 ใช่ไหมหมอที่นั่นเขาก็เลยเรียกลูกสาวยายต้องจ่ายพี่โอ๊ตไม่ต้องจ่ายยายไม่ต้องจ่ายเพราะหมอเป็นเรารู้จักกันมานานนะคะคุณหมอตรวจยายมานานแล้วเขาก็เพิ่งเคยทำมันก็เป็นความรู้ให้กับหมอด้วยต้องทำอย่างนี้เหรอเข้าไปในเว็บไซต์ตรงนี้เหรอเดี๋ยวยายจะรวบรวมให้อีกครั้งนะคะเอกสารที่มีในวันเดินทางเพื่อแสดงต่อสายการบินหนังสือรับรองจากสถานทูต COE หลักฐานการยืนยันจอง ASQ สำหรับคนที่จ่ายเงินเองนะคะคนที่จ่ายเงินเองฟังนะคะใครจ่ายเงินเองสามารถซื้อตั๋วกับเอเจนต์ที่ไหนก็ได้แต่ถ้าใครกักตัวฟรีคุณจะต้องซื้อตั๋วของไทยแอร์เวย์เท่านั้นนั่นแหละค่ะใบรับรองแพทย์ Fit to Fly ที่ไม่เกิน72ชั่วโมงผลตรวจที่ไม่มีเชื้อโควิดไม่เกิน72ชั่วโมงและต้องดาวน์โหลดกรอกข้อมูลใน Thailand Plus Application ตรงนี้แหละค่ะที่ยายไม่ได้ทำและต้องมานั่งวุ่นวายยืนวุ่นวายทำกันนะคะถ้าใครเป็นไปได้ก็อ่านดูดีๆแล้วก็เข้าไปโหลดแอปมาเลยแล้วก็กรอกเลยพอไปถึงสนามบินยื่นให้เขาเลยจบเอากระเป๋าไปชั่งเลยอย่าทำเหมือนพวกยายไม่ได้โหลด Thailand Plus นะคะมันเลยมีปัญหาที่ต้องไปยืนกรอกกันแล้วก็ใจเต้นตุ่มตำกระดาษจะผ่านไหมน้ำหนักจะเยอะไหมน้ำหนักกระเป๋านู่นนี่นั่นมันจะทำให้เราเครียดนะพอหลังจากนั้นก็ผ่านฉลุยค่ะผ่านฉลุยไม่มีอะไรขึ้นไปตรวจพาสปอร์ตแล้วก็ไปที่ดูตี้ฟรีซึ่งเขาไม่เปิดนะคะดูตี้ฟรีไม่เปิดเขาจะเปิดแต่ร้านอาหารร้านขนมเค้กร้านขนมปังเซเว่นอีเลฟเว่นที่อยู่ในแอร์พอร์ตของเดนมาร์กจากนั้นก็ไปรอขึ้นเครื่องตรวจพาสปอร์ตอีกรอบหนึ่งนะคะพาสปอร์ตไทยพาสปอร์ตต่างชาติเงี้ยนะก็จะเดินไปขึ้นเครื่องพอเดินไปขึ้นเครื่องไปรอเกต
รอเข้าเกตขึ้นเกตเงี้ยทุกอย่างคือจะต้องมีแมสล้างมือตลอดเช็ดแอลกอฮอล์ตลอดไม่ว่าคุณจะนั่งที่ไหนอะไรยังไงนี่คือสิ่งที่เป็นอะไรที่วุ่นวายกันมากแล้วก็เครียดกันมากเรื่องเชื้อโรคโควิดนี่แหละค่ะแต่พอขึ้นพอขึ้นเครื่องใช่ไหมคะแอร์โฮสเตสเขาก็จะใส่เสื้อผ้ารัดกลุ่มกันหมดนะคะพอเลือกที่นั่งได้หรือว่าไปตรงที่นั่งเราแล้วเขาจะให้เรานั่งไม่สามารถเปลี่ยนที่นั่งได้นะคะถึงเครื่องจะไม่เต็มเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่ามันผิดกฎของสาธารณสุขหรือกระทรวงสาธารณสุขนะคะจากนั้นพอขึ้นเครื่องไปได้สักพักกินอาหารกินอาหารก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิค่ะเขาก็จะเดินมาตรวจวัดอุณหภูมิเรานะคะก่อนหรือหลังอาหารนี่แหละเดี๋ยวยายจะไอ้นี่ให้ตรวจวัดอุณหภูมิค่ะเขาจะเดินมาตรวจทุกคนค่ะยิงจืดไม่มีไข้อะไรเงี้ยเขาก็จะจดนะคะจดแล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะส่งให้กับกระทรวงสาธารณสุขดูพอถึงเมืองไทยค่ะได้กินอาหารเช้าเสร็จเครื่องลงจอดทุกคนก็จะเดินค่อยๆเดินออกไปห่างกัน2 เมตรนะคะเดินห่างกัน2 เมตรเดินไปตามที่ทางเดินที่เลื่อนเดินไปก็จะไปถึงจุดที่เขาตรวจกระดาษนะคะตรวจว่าใครเป็น ASQ ใครเป็น SQ ธรรมดาใครกักตัวฟรีก็ต้องแยกกันออกไปพวกยายก็ต้องออกไปเพื่อที่จะไปกรอกกระดาษอย่างลูกเขาก็ต้องกรอกว่าเขาอยู่ที่ไหนอยู่ที่เมืองไทยบ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็จะไปนั่งกรอกใช่นะสำคัญก็ออกกันใหญ่เลยออกเสร็จเขาก็จะไปยื่นตรวจพาสปอร์ตแต่ไม่ได้เป็นตม.นะคะแต่ยื่นเอกสารมาครบไหมอะไรไหมจากนั้นก็ไปตม.นะคะไปตม.ตรวจเช็คพาสปอร์ตไทยพาสปอร์ตต่างชาติอย่างเงี้ยพอตรวจตรงนั้นเสร็จใครที่เป็นต่างชาติเก็บไว้ดีๆนะคะใบที่เขาให้กรอกอ่ะเพราะเวลาที่เรากลับเราจะต้องโชว์เขาจากนั้นก็ไปเอากระเป๋าพอไปเอากระเป๋าทางโรงแรมพอเดินออกไปจากแอร์พอร์ตทางโรงแรมก็จะมารับค่ะมารับคือเราจะเดินแวะไปไหนไม่ได้เลยคือตรงดิ่งแล้วก็ไปที่รถที่โรงแรมเขามารับก็จะมีป้ายเขียนบอกเรานะคะSQ เขาก็จะมีรถบัสของเขารถที่มารับของรัฐบาลนะคะแล้วของยายก็จ่ายเงินเองเขาก็จะมีของทางโรงแรมซึ่งเราติดต่อกันไหมแล้วฉันเดินเที่ยวบินนั้นบินนี้เขาก็จะรู้นะคะเขาก็จะมารับเราเลยเขาจะรู้ว่าเราชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะเขียนชื่อบอกแล้วก็ไปโรงแรมค่ะพอไปโรงแรมเสร็จคือจะต้องใส่พอถึงโรงแรมนะคะจะต้องใส่ถุงเท้าพลาสติกกันเชื้อโรคกันอะไรนะคะคือจะต้องใส่ถุงเท้าใส่ถุงพลาสติกอ่ะนั่นก็คือต้องหันหลังให้กันแค่นั้นแหละแต่ก่อนที่จะเข้าไปในที่ห้องนะคะคือเช็คอินเนี่ยเขาใช้ไปกรอกก่อนกรอกใบทุกอย่างแล้วก็เขาจะให้รายละเอียดว่าคุณจะต้องทำอะไรมั่งในระหว่างที่คุณกักตัวยายเขาก็จะบอกว่าถ้าคุณอยากซื้ออาหารคุณซื้อตรงนี้นะมีแอปพลิเคชันตรงนี้นะทางโรงแรมจะซื้อให้นี่คือบริการของทางโรงแรมนะคะถ้าเราขาดเหลืออะไรสมมุติเมื่อคามิล่าเขาอยากได้อะโลเวล่าเจลนะคะเอามาทาที่หน้าเขายายก็สั่งค่ะเข้าไปสั่งในไลน์เขาในไลน์ของโรงแรมเขาก็จะซื้อมาให้เขาก็จะบวก 10% นะคะค่าซื้อเขาอะไรอย่างเงี้ยจากนั้นอยากกินอาหารอะไรพิเศษเพิ่มเขาก็จะมีเมนูอย่างพวกเป็นกาแฟอะไรที่ดังๆอย่างเงี้ยนะกาแฟเขาก็จะมีกาแฟมีน้ำต่างหากให้เราถ้าเราอยากซื้อแต่จริงๆแล้วโรงแรมเขามีให้ครบค่ะมีโค้ลามีน้ำผลไม้
พอเสร็จเขาก็จะบอกเราสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือคุณจะต้องวัดเทอร์โมมิเตอร์ทุกวันเขาจะให้เทอร์โมมิเตอร์เราวัดนะคะวัดความร้อนว่าเราเป็นไข้ไหมให้มาคนละอันคุณจะต้องวัดสองรอบต่อครั้งต่อวันวัด2 รอบต่อวันนั่นก็คือช่วงเช้า8 โมงถึง 11 โมงช่วงนี้คุณจะต้องส่งเขาก็จะมีให้เราแอดไลน์ของพยาบาลนะคะของยายจะขึ้นอยู่กับบำรุงราษฎร์เขาจะแอดไลน์แล้วก็ต้องส่งไปหาคุณพยาบาลว่าถ่ายรูปกับเทอร์โมมิเตอร์นะคะถ่ายรูปเสร็จก็ส่งไปค่ะว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ทำอย่างนี้นะคะจนกว่าคุณจะออกจากกักตัว14 วันนี่ไม่ใช่นะคะผิดค่ะวันแรกที่มาถึงไม่นับ0ยายมาถึงวันที่15เขาเริ่มนับวันที่เขาเริ่มนับวันที่16เป็นวันที่1นั่นก็คือทุกคนเข้าใจว่าได้กักตัว14 วัน14 คืน 15 วันผิดค่ะ15 คืน 16 วันนะคะยายจะได้ออกวันที่2แต่ที่ยายเลือกโรงแรมเนี้ยเขาเอาอาหารมาส่งแล้วนี่ค่ะเวลาออกไปเอาอาหารก็ต้องใส่แมสนะคะเพราะเดี๋ยวเขาเห็นตรงกล้องวงจรปิดถ้าเราไม่ใส่แล้วไปเดินเพ่นพ่านอยู่ตรงข้างนอกโดนปรับค่ะไม่ได้ผิดกฎเพื่อความปลอดภัยนะคะพอเขาก็จะมาส่งอาหารอย่างนี้แหละค่ะ8 โมงเช้าเขาก็จะมีใบให้กรอกนะมีแอปให้กรอกในไลน์ของคนที่จ่ายเงินนะแต่ของคนไม่จ่ายเงินเนี่ยของคนที่กักตัวฟรียังไม่รู้เขาก็จะให้เรากรอกเลือกเมนูอาหารที่นี่ดีมากๆเลยค่ะจะมีเมนูที่หลากหลายอย่างอาหารเช้าจะมี4 เมนูให้เลือกจะกินอะไรคอนเฟลกอาหาร English breakfast เป็นอาหารที่แบบว่าหรูนะคะหรูหราดีมากเลยอาหารเที่ยงเป็นอะไรจะเป็นข้าวเป็นสปาเกตตี้อาหารค่ำเป็นอะไรจะเป็นแบบมีผักหรือคุณไม่กินเนื้อสัตว์คุณเป็นมังสวิรัติเงี้ยเขาก็มีพวกเห็ดพวกอะไรนะคะโดยคือไม่มีเนื้อเมนูที่ไม่มีเนื้อให้เมนูคีโตก็มีค่ะดีมากๆเลยมีหลายช้อยให้เลือกเขาจะมี4 ช้อยทุกๆเมนูนะคะมีของหวานมีน้ำดื่มมีน้ำส้มตอนเช้ามีกาแฟแล้วแต่เราจะสั่งค่ะอย่างพรุ่งนี้พวกยายสั่ง2 ครั้งนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ากินไม่ทันอาหารเช้ามา8 โมงพอเที่ยงเที่ยงมาก็อาหารเที่ยงมาคือร่างกายยังไม่หิวแล้วพวกยายไม่ได้เดินออกไปไหนพอ6 โมงอาหารเย็นก็มาคือแทบจะกินไม่ทันนะคะดีมากๆเลยแล้วอาหารอร่อยโรงแรมแนะนำเลยนะคะถ้าใครจะมาแกรนด์เซ็นเตอร์พอยท์เทอร์มินอล21ราคาที่อยู่ก็จะอยู่ประมาณ 60,000 บาทต่อคนขึ้นไปแล้วแต่ห้องนะคะแล้วแต่ห้องคนไทยเขาก็มีส่วนลดให้นะคะถ้าคุยกับผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยก็มีส่วนลดให้คนไทยที่เป็นสัญชาติไทยนะคะยายแนะนำเลยค่ะแอร์เย็นไม่เสียงดังวิวดีนั่นแหละค่ะยายก็มีแค่นี้แหละค่ะมาแชร์ให้ฟังว่าการเดินทางทั้งหมดเรื่องเอกสารเรื่องอะไรทุกอย่างกว่าจะมาถึงได้มาอยู่พักกักตัว14 วันเนี่ยจะต้องทำอะไรแล้วเรื่องโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะถ้าเราป่วยหรือเป็นอะไรเนี่ยเขาจะมีพยาบาล24 ชั่วโมงในโรงแรมนี้นะคะเราเป็นอะไรเขาจะรับเราไปรักษาทันทีหรือเราตัวร้อนหรือเราเป็นติดโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนำเราไปรักษานะคะคือทุกอย่างปลอดภัยทุกอย่างแบบว่าควบคุมไปหมดดีมากๆเลยค่ะระบบดีมากๆเลยนั่นแหละค่ะแล้วไงถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องขอมากักตัวนะคะคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์แล้วยายจะเข้าไปตอบให้นะคะถ้ายายพูดอะไรแล้วหลงลืมอะไรไปบ้างเงี้ยนะคะนั่นแหละค่ะแล้วเจอกับยายใหม่ร่ำรวยทุกคนค่ะ